วัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเคนไลฟ์สไตล์นะคะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเคนไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะวันนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำโคโรนกุหลาบนะคะโคโรนกลิ่นกุหลาบเอาไว้ใช้ค่ะนะคะอันนี้ก็คือดอกกุหลาบที่เราล้างทำความสะอาดมาแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะดอกกุหลาบนี่ก็มีกลิ่นที่หอมนะยิ่งเป็นกุหลาบมอนยิ่งหอมยิ่งน่าเก็บมาทำใช้เลยนะคะอันนี้ก็คือวันนี้เราจะใช้ดอกกุหลาบอยู่ที่50 กรัมค่ะท่านผู้ชม50 กรัมนะคะล้างทำความสะอาดดอกกุหลาบให้เรียบร้อยค่ะจากนั้นนะคะเราก็เตรียมภาชนะมาเลยค่ะเพราะว่าเราจะนำกุหลาบนี้ไปต้มนะคะต้มอยู่ที่พอเขาเดือดแล้วเราก็ต้มอยู่ที่ประมาณ5 นาทีนะคะแล้วก็น้ำที่จะใช้นะคะแนะนำว่าให้ใช้น้ำกลั่นนะคะท่านผู้ชมถ้าใครหาน้ำกลั่นไม่ได้ก็แนะนำว่าให้ใช้น้ำที่สะอาดที่สุดเลยค่ะแล้วดอกกุหลาบ50 กรัมเราก็จะใส่น้ำกลั่นลงไปอยู่ที่300 ml นะคะท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟกันนะคะจากนั้นนะคะนำไปตั้งไฟเลยค่ะนำไปตั้งไฟนะคะไฟปานกลางนะคะแล้วเราจะจับเวลาตอนไหนหลังจากที่น้ำเดือดแล้วต้มต่อไป5 นาทีนะคะท่านผู้ชมต้มต่อไป5 นาทีนะคะหลังจากพอครบ5 นาทีเราตั้งเวลาหลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะจับเวลาไป5 นาทีพอครบ5 นาทีปิดไฟแล้วก็หาฝาหม้อปิดทิ้งเอาไว้6 ชั่วโมงค่ะท่านผู้ชมนะคะตอนนี้แขกก็ขอเอาหม้อกุหลาบไปต้มก่อนนะคะอย่าลืมนะคะจับเวลาหลังจากน้ำเดือดแล้ว5 นาทีหลังจากนั้นปิดไฟแล้วหาฝาหม้อปิดวางพักทิ้งเอาไว้6 ชั่วโมงค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจาก6 ชั่วโมงนะคะท่านผู้ชมค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ต้มกุหลาบทิ้งไว้จนครบ6 ชั่วโมงแล้วนะคะเนาะเมื่อเราต้มทิ้งไว้5 นาทีแล้วปิดฝาปล่อยทิ้งไว้6 ชั่วโมงนะคะตอนนี้ก็ครบ6 ชั่วโมงแล้วเราก็จะมากรองเอาแต่น้ำกุหลาบนะคะเพื่อเอาไปทำโคโลนค่ะโอเคขอแหวกดอกกุหลาบหน่อยนึงนะคะเราจะใช้น้ำของดอกกุหลาบอยู่ที่100 ml นะคะท่านผู้ชมกรองเอาออกมาเลยค่ะแล้วก็จะใช้อยู่ที่ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมหลังจากนั้นขอเอากระชอนออกเห็นไหมคะว่าน้ำกุหลาบสีสวยงามมากๆเลยค่ะนะคะแล้วแต่นะคะว่าคุณจะใช้ดอกกุหลาบสีไหนก็ได้ค่ะแต่ทีนี้ว่าของแขกมันมีสีแดงเนาะแขกเลยใช้สีแดงสีมันก็อาจจะเข้มข้นไปหน่อยนึงนะคะถ้าใครมีสีชมพูสีเหลืองสีโอรสอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เลยนะคะเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะโอเคขั้นตอนต่อไปนะคะแขกก็ขอเปลี่ยนภาชนะนะคะขอเปลี่ยนภาชนะเราจะใช้ใส่บิ๊กเกอร์ค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนึงนะคะท่านผู้ชมเราก็จะตวงเอาน้ำกุหลาบนี่ใส่ลงไปนะคะเอาน้ำกุหลาบใส่ลงไปอยู่ที่100 ml ค่ะสัดส่วนของเราทำมากทำน้อยแล้วแต่คุณนะคะแต่ก็อยากจะบอกว่าทำแค่พอใช้ก็พอเนาะ100 ml นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะโอเคเมื่อได้100 ml แล้วเราก็ใส่ลงไปในบิ๊กเกอร์ผสมเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะสิ่งที่จะให้ท่านผู้ชมดูอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้ขอยกออกก่อนนะคะวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะอันนี้นะคะวันนี้เราโคโลนกุหลาบสูตรนี้เราจะใส่แอลกอฮอล์ 96% นะคะเราจะใช้แอลกอฮอล์ 96% อยู่ที่100 ml เท่ากันกับน้ำกุหลาบค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะตวงเลยนะคะ เราก็จะตวงแบบนี้เลยเนาะดังนั้นเราก็จะตวงใส่ในบิ๊กเกอร์ไปให้ได้100 ml ค่ะเพราะว่าเราใช้น้ำกุหลาบ100 ml เราก็จะใส่แอลกอฮอล์96%ใช้แอลกอฮอล์96%นะคะท่านผู้ชมเราก็จะใส่ไปอยู่ที่100 ml เท่ากันเลยค่ะมาทีนี้นะคะเราก็จะใส่แอลกอฮอล์ลงไปผสมเลยค่ะแอลกอฮอล์96%นะคะลงไปแล้วก็คนผสมเลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะทีนี้เราก็คนผสมเลยนะคะคนผสมให้เข้ากันค่ะคนเพื่อให้กลิ่นของแอลกอฮอล์ระเหยออกมาก่อนนะคะท่านผู้ชมทีนี้จริงๆแล้วโคโลนมันทำไม่ยากเลยนะคะถ้าเรามีดอกไม้สีที่สวยกว่านี้เราก็จะได้สีสวยกว่านี้นะคะท่านผู้ชมแต่สีแดงนี่ก็สวยดีนะคะคนเราจะคนไปจนกว่าแอลกอฮอล์เขาจะระเหยออกมาหน่อยนึงนะคะเพราะไม่งั้นกลิ่นแอลกอฮอล์96%เขาจะแรงหลังจากนั้นเรามาดูวัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างที่เราจะใส่ค่ะเราจะใส่น้ำมันหอมระเหยกลิ่นกุหลาบค่ะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่คุณนะคะคุณชอบกลิ่นหอมเยอะคุณก็ใส่เยอะนะคะคุณไม่ชอบกลิ่นที่แรงจนเกินไปคุณก็ใส่น้อยหน่อยก็ได้ค่ะ5 หยดก็กำลังดีนะคะเนาะเพราะมันเป็นโคโลนน้ำมันหอมระเหยนี่คือน้ำมันที่ใช้ทำน้ำหอมนะคะเป็นหัวน้ำหอมค่ะทุกท่านเนาะตอนนี้ค่ะก็จะใส่ไปอยู่ที่กะว่าจะใส่ไปอยู่ที่ประมาณ10 หยดนะท่านผู้ชมเราก็จะใส่น้ำมันหอมระเหยลงไปอยู่ที่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคแค่ก็จะใส่ไปอยู่ที่เท่านี้แต่ถ้าคุณชอบให้มีกลิ่นหอมมากกว่านี้คุณก็ใส่ไปได้เยอะกว่านี้นะคะสำหรับกลิ่นหอมนี่นะไม่มีจำกัดหรอกค่ะอยู่ที่ว่าคุณจะใส่มากหรือใส่น้อยนะคะหลังจากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะท่านผู้ชมกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะแค่นี้เราก็จะได้โคโลนกลิ่นกุหลาบเอาไว้ใช้แล้วนะคะเห็นไหมคะว่าทำได้ไม่ยากเลยกลิ่นนี้หอมมากๆเลยค่ะกลิ่นหอมของกุหลาบนะคะจริงๆน้ำกุหลาบที่เราไปต้มมาเขาก็หอมดีอยู่แล้วนะคะนี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมยกขึ้นให้ดูนะคะโอเคเมื่อเราต้องคนให้กลิ่นน้ำหอมนี่คือเข้าไปให้ทั่วก่อนนะคะทุกท่านแล้วถึงกรอกใส่ขวดค่ะเรามีขวดแบบไหนอยู่เราก็ใช้แบบนั้นเลยนะคะโอเคหลังจากนั้นนะคะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วเราก็จะหาขวดมาใส่เอาเก็บไว้ใช้เลยเนาะก่อนอื่นเนาะแค่ก็จะขอเทที่ใส่บิ๊กเกอร์ที่เล็กหน่อยนะคะเพื่อที่จะได้สะดวกในการกรอกนะคะนี่นะคะโอเคจัดให้เพื่อความสวยงามนะคะหลังจากนั้นนะคะถ้าใครมีกลวยนะคะก็จะใช้กลวยก็ได้นะแต่ของแขกมันมีบิ๊กเกอร์เนาะเราก็จะกรอกน้ำหอมใส่ขวดเอาไว้ใช้เลยนะคะไม่ใช่น้ำหอมอันนี้คือโคโลนนะคะโคโลนกลิ่นกุหลาบค่ะหอมมากๆเลยค่ะลองไปทำใช้กันดูนะคะท่านผู้ชมโอเคหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาโคโลนเราเลยนะคะเรามาลองกันหน่อยนะคะท่านผู้ชมแค่นี้ก็ได้โคโลนที่หอมมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแขกยังมีขวดอยู่อีก1 ขวดค่ะขอกรอกก่อนนะคะท่านผู้ชมหอมมากๆหอมสดชื่นหอมแบบน่าใช้มากๆเลยค่ะ
ลองไปทำใช้กันดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาแบ่งปันวิธีทำน้ำหอมไปใช้เองด้วยค่ะนะคะ วันนี้เราก็ได้นี้แล้วนะคะ อันนี้เราก็ได้โคโลนกลิ่นกุหลาบเอาเก็บไว้ใช้แล้วนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าทำได้ไม่ยากนะคะทำได้ไม่ยากนะคะ ลองไปทำใช้กันดูนะคะ ถ้าหากว่าเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะอย่าลืมกดการแจ้งเตือนเอาไว้นะคะเพราะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะจะมาทำน้ำหอมจะมาแชร์แบ่งปันวิธีทำน้ำหอมเอาไว้ใช้เองนะคะวันนี้แบ่งปันโคโลนไปก่อนนะคะโคโลนกลิ่นกุหลาบไปก่อนค่ะนะคะคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาแบ่งปันวิธีทำน้ำหอมเอาไว้ใช้นะคะกลิ่นที่คุณต้องการเลยนะคะเนาะเราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อน้ำหอมแพงๆใช้เลยค่ะนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ